รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยชิมแล้วจำรสชาติไว้ให้ดีนะเพราะผมจะให้คุณได้ทำเองและกินเองยังไงล่ะอันนี้ไม่ให้กินแล้วกูจะมาบ้านมึงทำไมควรจะใส่อะไรต่อไปตะไคร้เพราะว่ามันดูละเอียดยากอุ้ยเก่งมันแข็งไงอุ้ยนี่แหละคือสีเขียวอะไรเขียวมรกตเขียวหวานนี่ก็พูดชื่อแกงเขียวหวานเป็นเขียวมรกตไปล่ะเป็นแกงเขียวเฟดมันไม่เขียวขึ้นกว่านี้สีไม่เกี่ยวอยู่ที่รสชาติครับสวัสดีครับแฟนคลับวันนี้นะครับผมเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยนะครับได้จดหมายเชิญนะฮะจากคุณเตตะวันวิหกรัตน์นะว่าอยากจะให้ไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันเอาจริงๆตอนแรกเนี่ยดีใจนะแต่ว่าไม่เชื่อใจเลยว่ามันจะเสร็จภายในอาหารกลางวันนะ1 ชั่วโมงมันจะได้กินข้าวไหมคุณออฟผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเตรียมเมนูอะไรอร่อยไหมลงมือทำเองเลยหรือเปล่าซึ่งวันนี้นะครับคุณเตตะวันนะเขาจะเปิดบ้านต้อนรับพวกเรานะครับผมบ้านย่านราชวัฒน์ของเขานั่นเองนะซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยไปใช่ผมไม่เคยไปเหมือนกันคุณอ๊อฟผมว่ารีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวกลางวันกันโอเคไปโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเดินทางด้วย All New Nissan Almera นะครับผมดีไซน์ใหม่ปราดเปรี้ยวสปอร์ตสุดๆไปผมขับคุณหรือผมคุณขับใช่ไหมโอเคป่ะอ๋อปะโถเหลือเลยว่ะคันนี้คือแบบว่าที่นั่งกว้างมากเลยอ่ะปกติเวลาผมนั่งรถคันอื่นนะผมต้องปรับเบาะอะไรใช่ป่ะแต่ว่าคันนี้ไม่ต้องปรับเลยอ่ะเพราะว่าที่นั่งนี้มันกว้างสบายใช่ถูกต้องคุณเปิด GPS หน่อยดิผมไม่รู้ทางเอามือถือคุณดีของผมแบตจะหมดแล้วอ่ะแล้วมี power bank ป่ะเฮ้ย power bank ไม่ต้องใช้แล้วเปล่าเพราะว่านิสสันอเมร่าเนี่ยเขามี USB port charging นะคุณรอบคันอ๋อตรงนี้คุณชาร์จได้เลยโอเคถือว่าสะดวกดีใช่มาหลายคนข้างหลังก็มีใช่ไหมข้างหลังก็มีเฮ้ยคุณตัวหน้าจออันนี้เป็นแบบทัชสกรีนใช่ไหมใช่ครับใหญ่ดีเหมือนกันนะอันนี้ประมาณ8 นิ้วป่ะชาร์จแบตได้แบบเนี้ยนะก็พร้อมเดินทางไปหาไอเตละนี่หน้าจอสัมผัสใหญ่มากแบบนี้นะเชื่อมต่อปักหมุดโลเคชั่นเนี่ยไม่กลัวหลงแล้วเปิดเพลงดีกว่านี่เปิดเพลงไปด้วยบันเทิงตลอดทางแน่นอนนามเราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีแล้วคิดอะไรวะเนี่ยฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยอยากรู้อยู่ดีๆก็อยากรู้ขึ้นมาคือผมกับเตอ่ะเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเราเข้ามาทำพิธีกรพร้อมกันไฟไลฟ์ตอนนั้นมันก็เลยเป็น6 ปีแล้วช่วงนั้นแหละช่วงที่คุณไฟไลฟ์ใหม่ๆเราก็รู้จักกันแล้วเอางี้ดีกว่าเรามานิยามเขาว่าเพื่อนของเรา3 คนในวันนี้ดีกว่าออฟเตอาร์นิยามของเราคือเพื่อนบ้านไงเราอยู่คอนโดเดียวกันมาก็2 ปีได้แล้วแล้วคุณกับเตอ่ะเป็นเผิงโยเลิฟอ่ะเป็นเพื่อนรักแล้วคุณกับเตอ่ะผมกับเตเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพื่อนแกล้งเพื่อนเล่นดีกว่าเป็นเล่นใช่มันหมั่นเคี้ยวมันอยากรู้สึกอยากแกล้งอยากจับคออะไรอย่างเงี้ยมันชอบสะบัดสะบิ้งไงเวลาที่แบบเวลาเข้าไปใกล้มันจะแบบเฮ้ยมันจะอะไรอย่างเงี้ยมันชอบกลัวผมรู้สึกอยู่กับมันแล้วก็มีเพื่อนไว้แกล้งก็สนุกดีบ้านจริงปะเนี่ยแม่คือตัวไหนกันนะแม่เหมือนเพื่อนไปหมดเลยมึงตกใจเฟกมากแบบเฟกมากยังไม่ต้อนรับอีกโอ้โหเชิญเข้ามานั่งสักไกลเลยนะครับผมป้าหายเหนื่อยแล้วก็กลับกันได้แล้วไหนอาหารนะพูดเล่นก่อนจะกินอาหารอยากทดสอบความรู้นิดนึงไม่ใช่คนเราจะอยู่ดีตื่นมากินได้เลยบริหารสมองก่อนรู้จักกันมานานแล้วเราไม่รู้หรอว่าความรู้เราเยอะมากลองดูนะลองดูคำถามข้อที่ 1ในการทำอาหารไทยเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า3 เกลือประกอบขึ้นด้วย3 วัตถุดิบผมรู้1รากผักชีเฮ้ยเหมือนเขาใส่เพื่อให้แบบน้ำแกงมันกลมกล่อมกลิ่นนะมีกลิ่นมีรากผักชีแล้วมีอะไรพริกไทยเฮ้ยโกหกมึงไม่มีทางรู้จริงหรอกนะทำไมผมจะไม่รู้ว่าเรื่องแค่นี้ไม่ต้องมีช้อยเลยคุณออฟสามารถตอบข้อที่ 1ได้ถูกข้อที่ 2ลูกโดดคืออะไรช้อยยังไม่รู้อันนี้ไม่รู้ข้อแรกนะลูก
ที่ห่างจากพี่น้องมากๆหลายปีแล้ว อันนี้มีสิทธิ์แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาหาร ช้อยข้อที่ 2 ลูกซนๆที่ไปเด้งบนแทมโบลีน กูต้องโง่ประมาณนึงแล้วตอบไม่ได้ ข้อ3พริกขี้หนูข้อที่ 4กะปิ เฮ้ย ผมว่าข้อ3พริกขี้หนู เหรอพี่ขี้หนู เฮ้ย พริกขี้หนู ทำไมอะ เพราะว่าเวลากินแล้วเนี่ยคนมันจะแบบเฮ้ย มันจะรู้กินเหรอ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น มีตากาอยู่ ผมตอบกะปิก็ได้เพราะเขาตอบพริกไปแล้ว คำตอบที่ถูกต้องก็คือพริกขี้หนูสดเก่งจริงๆคือเหมือนลูกโดดคือพวกแบบพริกขี้หนูที่เขาเหมือนลอยๆอยู่ในแกงไงที่แบบทำให้มีสีสันสวยงามแล้วบางทีแบบคือพริกทั้งเม็ดที่ไม่หั่นนะเข้าใจปะมันง่ำไปแล้วมันแซ่บไงเก็ตปะเหมือนบางทีคนซดแกงมันไม่แซ่บ กินอันนี้คือโดดเลย ข้อนี้ถ้าเป็นคนเข้าครัวอาจจะรู้เพราะว่าเวลาเราตำพริกแกง แล้วมันเนื้อยังไม่ค่อยละเอียดยังเห็นเป็นแบบชิ้นๆอยู่เขาเรียกว่าอะไรมีช้อย อ่าฮะ ข้อที่ 1แล่นผล ข้อที่ 2แล่นใบ ข้อที่ 3แล่นลูกหรือข้อที่ 4แล่นอัมสตอง เล่นอัมตองมาตูเดอะฟองไปขับตู มี เดอะฟอง 4ช้อย ผมเอาเล่นผล ผมเอาเล่นอัมตอง คุณอาตอบแล่นลูกใช่ไหมเพราะว่ามันอาจจะ มา แบบ เล่นผลผมตอบเล่นลูกครับ แล่นลูกเป็นคำตอบที่ผิดครับคำตอบถูกก็คือเขาเรียกว่าแล่นใบ เอาเล่นใบ แล่นใบคือเวลาเราตำแล้วแบบเหมือนแบบเราเห็นเป็นชิ้นๆอันนี้ยาก หรอ พูดบ่อยเวลาตำ ก็พริก ยังเล่นใบอยู่เล เป็นใบ ยก็คือ อะ เหมือนแบบเรายังตำไม่ละเอียด ถือว่าเซอร์ไพรส์ผมมาก เพราะว่าผมคิดว่าคนที่ทำอาหาร และคร่ำวอร์ดอยู่ในวงการอาหารอย่างคุณอาร์มจะเป็นคนตอบได้แต่นี่สูงจ้ะคุณอ๊อฟตอบได้ทุกข้อจ้ะถือว่าเปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อสำหรับตัวคุณเลย คุณที่เป็นคนหยิบโยงทำโมนเป็นคนแบบมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเป็นคนจับจดอะไรอีก มีอะไร มึงเป็นคนโลกเนาะ โอเค งั้นตอนนี้ได้เวลาชิมอาหารกันแล้ว อาหารครับพี่พร โอ้ ยัง และนี่คือเมนูที่ผมรังสรรค์ขึ้นมา 2 เมนู แกงเคยไข่เป็ด และแกงเขียวหวานยังไงล่ะ แล้วตอนนี้เป็นไข่อะไรไม่ใช่ไข่ ไม่ใช่ แกงเนี้ยมันเหมาะกับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีมันเหมาะกับแกงนี้มาก เพราะว่าเป็นแกงที่ประหยัดมาก มีแค่เครื่องแกง บางที่อ่ะเขากินกันแบบไม่ใส่เนื้ออะไรด้วยทำแค่แกงเดียวแล้วเอาน้ำมาราดข้าวกิน เหรอ แต่ถ้าสมมติแบบเพิ่มขึ้นมามีเงินนิดนึงก็ใส่ไข่เป็ดลงมา มันต้องใช้ไข่เป็ดเพราะไข่เป็ดมันจะมีความเนื้อเหนียวนิดนึงถูกปะพอเราแบบมาบี้กับข้าวแล้วแบบเราเนี่ยเอามามันจะแบบเนื้อมันเนียนๆยึบๆ กินแล้ว ๆ อ่ะแล้วอีกอันหนึงอะครับ แกงเขียวหวาน ซึ่งแกงเขียวหวานรู้ไหมทำไมถึงเรียกแกงเขียวหวาน เพราะว่ามันเขียวแล้วมันหวาน ผิด คนสมัยนี้จะชอบทำแกงเขียวหวานที่รสชาติหวานมาก แต่จริงๆ แกงเขียวหวานคือมันเป็นสีเขียวอ่อนๆเขาเรียกแบบเหมือนเขียวหวานๆอย่างนี้นึกออกปะเขียวพาสเทลนั่นแหละ ถ้า พาสเทล เพิ่งเกิดขึ้นก็คือ แกงเขียวพาสเทลแต่ว่ามันเกิดสมัยก่อนก็เลยเป็นแกงเขียวหวานได้เวลาชิมแล้วอยากให้ทั้งสองคนลองชิมฝีมือผมหน่อย ได้อร่อย ถ้าสมมติว่าพวกคุณกินอ่ะ ต้องเผ็ดกว่านี้แต่อันนี้ผมกินได้แล้วมันแบบเผ็ดไปเลย นี่คือเหตุผลที่ต้องใส่ลูกโดดเข้าไปไงจ๊ะ อ๋อ อร่อยไหม อร่อยครับ เสร็จแล้วเราลองกินแกงเคยไข่เป็ดดู รสชาติจะเป็นแนวแกงใต้ เค็มเผ็ด ๆ แล้วก็กลิ่นเฉพาะอะกลิ่นเฉพาะของพริกแกงใต้อะมันจะเป็น ใช่ แบบ พริกแกงใต้ กลิ่นของเขาเลยอะ ต้องมีพริกไทยสดผมรู้สึกว่างั้น เก่งมาก ๆ ชิม แล้วจำรสชาติไว้ให้ดีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมจะให้คุณได้ทำเองและกินเองยังไงล่ะอันนี้ไม่ให้กินแล้ แล้ว วกูจะมาบ้านมึงทำไม ต่อไปจะเป็นการเคี่ยวกะทิถูกไหมครับ เคี่ยวให้มันเป็นยังไง ให้มันคุ้มคลั่งให้มันเป็นยังไง ให้มันตกมัน แตกมัน เซนครับเซนครับ All New Nissan Almera เพราะผมจะให้คุณได้ทำเองและกินเองยังไงล่ะอันนี้ไม่ให้กินแล้ แล้ว วให้ผมทำอะไรอะ สิ่งที่ยากกว่าคือแกงเขียวหวาน สิ่งที่ง่ายกว่าคือแกงเคยไข่เป็ด คุณอาร์มมีสกิลการทำอาหารมากกว่า เพราะฉะนั้นคุณอาร์มทำแกงเคยไข่เป็ด และคุณออฟทำแกงเขียวหวาน แต่เราไม่ใจร้าย มึงใจร้ายตั้งแต่ให้กูมาที่นี่ เราจะให้คุณออฟและคุณอาร์มได้เปิด how to แต่เราขอไกด์นิดนึงได้ไหมว่ามันมีคลิปหนึ่งสอนดี ลองดูในเสน่ห์ห้องเครื่อง ลองดู อร่อย เราจะให้ นี่ คุ รา ณ ยการนี้แมสนะ แมสใช่ไหม คนดูเยอะ ปะ จำรสชาติได้แล้วนะ
มาครับจะมาเริ่มที่ผมก่อนนะครับกับการทำแกงเคยไข่เป็ดนะฮะซึ่งผมบอกว่าช้อยนี้เป็นช้อยที่ผมโอเคมากเพราะว่าแกงเขียวหวานเนี่ยผมทำบ่อยแล้ว จริงปะเนี่ย จริงเคยไข่เป็ดผมยังไม่เคยทำอันดับแรกเลยนะครับผมเราจะเริ่มตั้งแต่การตำพริกแกงก่อนนะฮะซึ่งพริกแกงเนี่ยไปซื้อตามท้องตลาดมันไม่ถึงเครื่อง ไม่หอม ไม่ถึงใจ ไม่หอ นะ ม เสด็จท้องเครื่องเขาบอกไว้ใช่ไหม ใช่ เราก็ต้องตำเองนะครับ ซึ่งตำต้องตำให้เป็นยังไง ให้มันละเอียด ถ้าไม่ละเอียดจะเป็นยังไงเขาเรียกว่าอะไร เฉียงใบ เร่งเครื่องใบ ทำเหอะแล่นเอาเกลือไปก่อน เอาเหรอนี่ดูนะพอไหม โอ้ยพอ โอ้ทำไมต้องใส่เกลือกับพริกแห้ง เพราะว่ามันจะช่วยให้ตำแล้วมันไม่กระเด็นมาก เกลือเนี่ยมันเป็นความเค็มที่ไม่มีกลิ่นไงถ้าเราใช้น้ำปลาอย่างเดียวอ่ะแกงมันจะมีกลิ่นแบบเหม็นคาวมากเกินไปกลิ่นน้ำปลามันจะออกมากเกินไปเพราะฉะนั้นต้องแบ่งความเค็มมาที่เกลือบ้างคุณอาร์มคุณออฟคุณคิดว่าการจะใส่ควรจะใส่อะไรต่อไป ตะไคร้เพราะว่ามันดูละเอียดยาก อุ้ยเก่ง มันแข็งไง อุ้ย ใส่ตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนูสีเขียวและสีแดงนะครับพริกไทยดำเม็ด คือพริกไทยเนี่ยมันจะเผ็ดต่างจากพริกพวกพริกแห้งพริกสดตรงที่มันแบบ เผ็ด ที่ทำมัน ร้อน จะร้อนด้วยไงแล้วก็ใส่ไปให้หมดนั่นน่ะพวกขิงเนี่ย ใส่หมดเลยไหมหอมใส่เยอะไปปะ หอมผมว่าสัก2-3 หัว โอเคเหลือแค่กะปิอย่างเดียวแล้วนะ ใช่ใส่เลยเอาช้อนมาตวัดนะ พอไหม หอม ไม่ใช่ถามว่าพอไหมพอไหม อ๋อพอ ตอนนี้เราได้เครื่องแกงแล้วต่อไปจะเป็นการเคี่ยวกะทิถูกไหมครับ เคี่ยวให้มันเป็นยังไงให้มันคุ้มคลั่งให้มันเป็นยังไง ให้มันตกมัน แตกมัน เทกะทิเลยนะ อุ้ยใส่หมดเลยเหรอ หมดเลย มางั้นใส่อะไรต่อครับเพื่อนครับ เครื่องแกง เครื่องแกงอันนี้ให้ผมใส่หมดเลยไหมครับ ตักไปช้อนนึงก่อนอยากเล่นเซียนมานานแล้วแบบนี้เหรอ เค็มยัง เค็มแล้ว แต่อะไร ผมว่าโอเคนะ โอเค ก็คือตอนนี้พวกเราปรุงรสกันเสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับรสชาติแต่ละคนด้วยว่าถ้าเกิดใครชอบกินหวานก็สามารถเพิ่มน้ำตาลลงไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแกงใต้เครื่องแกงจริงๆมันต้องออกรสชาติเผ็ดๆเค็มๆมันๆใช่ไหมโอเคงั้นผมใส่ไข่เลยนะ ถ้ามีไข่ขาวติดไปด้วยนะเพราะมันจะต้องถูกหุ้มด้วยแล้วค่อยหย่อนลงไป ตอนนี้ใส่ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องรอให้ไข่สุกนะให้คุณอยากกินแบบไข่แบบสุกเลยหรือว่าไข่แบบยางมะตูมนิด เขาไม่กินยางมะตูมกันอันนี้ เขากินยางมะตอย บับใส่อีกยางมะตอยก็ไม่ได้ถนนพอไข่สุกเนี่ยเราก็จะฉีกใบมะกรูดลงไป ฉีกให้มันหยุ่มๆอ่ะยำๆยุ่มๆแล้วก็ลง โอ ไป เคตอนนี้แกงเคยไข่เป็ดของผมก็สมบูรณ์แล้วนะครับผมรสชาติน่าจะใช้ได้เลยแหละนะฮะ ดูไม่ยากแกงเขียวหวานก็ไม่น่ายาก มาถึงแกงต่อไปดีกว่านะครับก็คือแกงเขียวหวานที่คุณออฟเนี่ยจะต้องเป็นคนลงมือทำนะครับ อันดับแรกใส่อะไรก่อนเพื่อน อยากเอา แข็ งี้ งสุด ไม่บอกแล้วกันให้ลองทำดูเองว่าอยากใส่อะไรก่อน ใส่พริกก่อน ใช้ได้ นี่มันต้องผสมนะพริกขี้หนูกับพริก ฟ้า พริก อันนี้พริกนี่ทำอะไรพริกทำอะไร พริกชี้พิราน พริกชี้ฟ้าเนี่ยพริกชี้ฟ้า ไหนต่อไปใส่อะไร ใส่ข่าตะไคร้ลงไป นี่รากผักชียังไม่ได้ใส่เลย ข่าใส่ผิวมะกรูดหรือยัง ยังครับใส่เลยไหมครับ เดี๋ยวก่อน กูจะทำตัวเหมือนมึงอันนี้ใส่หมดเลยนะเม็ดพริกไทยต่อไปใส่ หอมเนี่ยใส่ทีหลังเพราะมันจะน้ำมันเยอะนึกออกปะถ้าโอ้ยอีกนิดนึงสิประมาณ2-3 หัว แล้วก็กระเทียมกี่หัว4 หัว นะครับซึ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับผมเป็นการตำพริกแกงสด ใช่ นะก็คือการที่เราเอาวัตถุดิบทุกอย่างเนี้มาตำรวมกันแบบสดๆเลยแล้วเอาไปแกงนะแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็จะมีแบบว่าขายตามร้านสะดวกซื้อแล้วเป็นแบบพริกแกงสำเร็จรูปก็สามารถซื้อได้ถ้กิด ไม่เอา ขียน ไม่เอา ไม่เอา นี่ไง ไม่เอา พอไหมครึ่งนึงพอไหม โอ้ยนั่นน่ะหมดเลย ผมว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดของผมเนี่ยได้ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นการเอาทุกอย่างลงหม้อของเราแล้ว เริ่มจาก1 พร้อมๆกันนะมึงเอาทีละอย่าง นี่ก่อนกะทินะครับทำให้นี่ร้อนมันตอนนี้รอให้หม้อเดือดก่อนนะครับเฮ้ยนี่มันปุดๆแล้วเพื่อนได้ยัง อีกนิดนึง ใส่เลย น้อยไปเปล่าผมว่าไอ้เนี่ยน้อยไป อีกครึ่งช้อนอีก
แตกแล้วตอนนี้แตกแล้ว แต่อย่าเพิ่งแตกแล้วลงไปผัดเขาเรียกเอาน้ำพริกลงไปผัดให้พอให้หอมพอให้แตกมันอันนี้ให้แตกมันจริงๆมันจะมีน้ำมันออกมา ซึ่งพอน้ำมันออกมาเนี่ยมันจะหอม ครับ นี่แหละคือสีเขียวอะไร เขียวมรกต เขียวหวานก็พูดชื่อแกงเขียวหวานเป็นเขียวมรกต ไหนล่ะเขียวพาสเทลอันนี้ผมว่าเอาไก่ลงได้แล้วนะ ได้แล้ว เลยนะ ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้วเราเอาน้ำกะทิเติมลงไปจ้ะเวลาเติมเราราดจากเนี้ยเข้ามา อย่ายุ่งงาน เติม เติม ค่อยๆเติม อะไรนะ ราดลงไปอย่างนี้ โอเคแล้วนะ ไก่ก็เริ่มสุกแล้ว มันสุกแล้วจ้ะปรุงรสด้วยอะไรกับอะไรพูดให้ผู้ชมฟัง เกลือกับน้ำตาลมะพร้าวครับ ไม่เข้าเลยสูงไปสูงไปปรุง โอเค เสร็จแล้วใส่มะเขือ ใส่แล้วนะใส่มะเขือแล้วนะมะเขือเนี่ยต้องต้มนานๆนะครับ ชอบมะเขือนิ่มๆใช่ไหม ใช่ แต่ไม่กินทำเป็นชอบแต่ไม่กิน โอเคพอใส่มะเขือเสร็จแล้วต้องรอมะเขือนิ่มไหม ไม่ต้อง โอเค ใส่ ถั่วลันเตานะ อะไรนะนี่คืออะไรนะ มะเขือพวง มะเขือพวง โอ้โหโว้ย โอเค ตอนนี้แกงของเราเนี่ยขั้นตอนก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอแกงขึ้นเนี่ยเราก็ตกแต่งด้วยใบโหระพาแล้วก็พริกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาหน้าตาสวยขนาดไหนจ๊ะ เฮ้ย เซนครับเซนครับ All New Nissan Almera โอ้โห ไม่น่าเชื่อ คุณเปลี่ยนสิ่งที่ผมไม่เคยเชื่อให้เชื่ออย่างสนิทใจเลยล่ะว่าคุณทำอาหารได้ครับจริงมางั้นเราจะมาเริ่มเซกชันการชิมกันดูว่า ได้ หน้าสวยจะใจเสียหรือเปล่า เริ่มต้นด้วยเคยไข่เป็ดนะครับ โอ้ เป็นไง ร้อนๆจากเตา น่าทาน เฮ้ย โอ้แกงเคยสมัยใหม่เขาเน้นว่าไข่ข้างใน สุก อยากให้สุกให้คนแต่ว่าผมว่าคนสมัยเนี้ยชอบไข่ฟิลนี้ ครับ เนื้อนึกออกว่าเป็นไข่ฟิลแบบ ไข่ออนเซนอะออนเซน แล้วมันมีความเหนียวมีความมะตูม มันเป็นยังไง มันอร่อยมาก ตอนที่เตทำอะไข่ข้างในมัน สุก แต่ผมว่าแบบเนี้ยก็โอเคสำหรับแบบคนที่ชอบกินอะไรนิ่มๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไข่ธรรมดาเนี่ยถ้าสมมติว่ากินไปเรื่อยๆมันจะฝืดคอ แต่อันเนี้ยพอกินมันไม่ได้ฝืดคอขนาดนั้นมันก็โอเค ลองทำตามก็ได้นะครับทางบ้าน เมนูต่อไป เมนูต่อไปสิ่งที่เรารุ้นมาก แกงเคยเขียวหวาน แล้วตอนนี้เป็นสีอะไร สีเริ่มจะออกนัวๆม่วงๆแล้วตอนนี้ เป็นแกงเขียวเฟดเพราะมันออกแบบเฟดมันไม่เขียวเขียวไม่กว่านี้ สีไม่เกี่ยวอยู่ที่รสชาติ เฮ้ยแต่ว่ารสชาติโดยรวมคือมันได้เลยนะ มันแบบหวานมันหอม แต่ว่าสิ่งที่ขาดอย่างเดียวคือ คุณไม่ต้องตกใจ มันขาดรสเผ็ดเพราะคุณกินแบบกินไม่เผ็ดมากแต่ว่าถ้าเกิดเผ็ดก็คือแบบครบเครื่องเลยใช่ไหมหวานเค็ม นิดนึง กำลัดี หวานไปนิดเดียวจริง โอเคผมชอบหวานถ้าใสกว่านี้อันนี้มันข้นไป มันทำให้แบบว่าหนืดคอ เติมน้ำอีกหนึ่งใช่ แต่ว่ารสชาติโดยรวมหอมหวานและอร่อย เกินคาดมาก เรามาอยู่ในช่วงตัดสินกันดีกว่า เป็นการให้คะแนนแบบวัดผลได้เป็นตัวเลข ให้แบ่งเป็น 2 อย่าง 1. หน้าตา หน้าตา สอง สอง ร ร ส ส ชา ชาติ ติ โอเค เริ่มจากแกงเคยของคุณอาร์มก่อน คุณก็มีสิทธิ์ให้คะแนนเหมือนกันว่าคุณเป็นคนชิม ครับผมให้คะแนนรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยให้ 8ทำไมถึงไม่เต็ม 10 ครับ คือเห็นข้างนอกอ่ะมันไม่ได้เห็นไข่ที่มันเป็นยางมะตูมอย่างนั้นไงเราเลยแบบ นึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าพอไปเนี่ยได้สัมผัสรสชาติแล้วเนี่ยมันดีกว่าที่คิด ผมให้9 เพราะ 1คือสีสันสวย ที่ผมเคยทำมาสีมันจะอ่อนกว่านี้แต่ของคุณอาร์มอะสีค่อนข้าง สีสด สีสดสวยจัดดี แล้วก็พอหั่นไข่ออกมาปุ๊บอะยังไม่ทันกินเลยฟินละเพราะเป็นรูปร่างตาที่สวยแปลกตาไปสำหรับแกง แล้วในเรื่องของรสชาติล่ะครับ รสชาติผมให้ 9 ไม่อยากให้ 10 เพราะว่าเดี๋ยวมันเต็มครับผมแค่นี้แหละ รสชาติผมให้ผ่าน9เพราะว่าเนื้อแกงข้นไปนิดนึง แต่นอกนั้นสอบผ่านเลยยังกับคนใต้มาแกงเอง มาถึงที่แกงเขียวหวานของผมบ้าง ก่อนอื่นเลยหน้าตาหัก2 คะแนนเหลือ8 คะแนนกันโอ้โหอย่าถาม
ามกูบังคับกูให้10เลยอย่างเงี้ยมาตรฐานทำร้ายกูอ่ะโอ้ยจุดเด่นของแกงเขียวหวานคือต้องเป็นสีออกเขียวหวานสวยสาเหตุเพราะความกลัวเผ็ดของคุณออฟก็เลยทำให้ใส่พริกน้อยไปหน่อยนึง แล้วคุณให้คะแนนผมเท่าไหร่ หน้าตาผมให้ 9 อ่าฮะ ก็ผมถือว่าเรื่องของหน้าตาใช้ได้ขาดไป อ่าฮะ 1 คะแนนเรื่องของสี แล้วรสชาติ 8 ครึ่งเพราะเราใช้กะทิจากที่เดียวกันบางทีเราแยกหัวหางไงเรากะได้ว่าเฮ้ยเราใส่หางเยอะมันก็จะเหลวหน่อยแต่เนี้ยเราใช้เป็นกะทิกล่องไงแล้วบางทีมันใส่ไปทั้งหมดเลยมันเลยทำให้มีความข้นไปหน่อยนี้ถ้าทิ้งไว้นานอีกนิดนึงมันจะข้นมากไปสำหรับการทำครั้งแรกแล้วปรุงรสชาติแทบจะไม่ต้องเติมเลยทีเดียว เหมือนกับคำพูดที่คุณชอบพูดบ่อยๆคำว่า เปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อเลย อ่า จากที่คุณเคยเป็นดูเป็นภาพเป็นคนแบบทำอาหารไม่เป็น กูเป็นทีเล็กเหรอ เรื่องรสชาติของคุณออฟนะครับ ผมให้ 9 คะแนนเหมือนกันครับผมให้เยอะผมให้เยอะจริงไม่ได้สปอยเขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจ เอ้ย คนอย่างเรามันก็ทำอาหารได้ ใช่ แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ที่คุณได้มาอยู่กับผมคุณอาร์มใช้บรรยากาศท่ามกลางต้นไม้ที่ร่มรื่นทำอาหารไปด้วยกันคุยเล่นกันสนุกจะทำอีกไหม ไม่ทำแต่ว่าต้องมีเพื่อนทำด้วย มันสนุกนะ มันสนุกเวลาถ้าแบบเหมือนเราอยู่กับเพื่อนแล้วเราแบบตอนทำมันก็ได้คุยได้เล่นกัน ใช่ แล้วก็แบบ ใช่ พอเสร็จแล้วมันเหมือนมันได้สเปนไทม์ด้วยกัน เออ ใช่ซึ่งดีนะผมว่าเวลาว่างอย่างนี้มันเราได้แอดสกิลการทำแบบ ใช่ เราไม่เคยทำอาหารมาก่อนเราก็ได้ทำอาหารเลย ใช่ครั้งหน้านะครับ เราจะไปทำอะไรสนุกอีกต้องติดตามในรายการเฟรนครับ แล่นเลย แล่นเลย เล่นใบ ไปแล้วครับทุกคน สวัส สวัส ดี ดี ค ค รั รับ บ ขอขอบคุณ All New Nissan Almera ที่พาพวกผมมาทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนทำให้รู้แล้วว่าความสุขความสนุกเนี่ยหาได้จากสิ่งรอบๆตัวหรือว่าเฟรนด์ดีๆอย่างพวกเรานี่เองครับ ถ้ากวางตุ้งนี่อยู่ช่วงตรุษจีนจะเป็นกวางตุ้งแหละ ตุ้งแช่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  เอามือใส่เข้าไปทั้งที่จับแล้วกดพื้นไว้ก่อนใส่กระป๋องเลย